หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อซีแลนเดียทวีปแห่งที่ 8 ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้มหาสมุทรและอาจยังคงมีคำถามคาใจว่าดินแดนที่ 94% จมอยู่ใต้น้ำแห่งนี้จะถูกเรียกว่าทวีปได้อย่างเต็มปากจริงหรือเพื่อจะตอบคำถามนี้เราต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงทางธรณีวิทยาความเชื่อมโยงกับตำนานและวัฒนธรรมของผู้คนในแถบนั้นเพื่อไขทุกข้อสงสัยสำรวจทุกหลักฐานและปฏิติดประต่อเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยรู้มาร่วมสำรวจดินแดนที่ซ่อนเร้นไปพร้อมกันในไขปริศนาซีแลนเดียมรดกแห่งมหาทวีปงานวิจัยพบว่ากิงโกบิโลบาหรือใบแปะก๊วยช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นทำให้สมองได้รับออกซิเจนและสารอาหารเต็มที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองซึ่งเป็นสมุนไพรที่ใช้ดูแลสมองในญี่ปุ่นและจีนมาอย่างยาวนานคาริตี้เจแปนกิงโกบิโลบาสารสกัดคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นจึงเป็นตัวเลือกที่ดีในการดูแลสมองให้แข็งแรงทุกวันเริ่มดูแลสมองของคุณวันนี้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ charity.asia/abdulthai channel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับก่อนจะลงลึกเรื่องซีแลนเดียต้องปูพื้นฐานเรื่องทวีปกันก่อนครับเมื่อเราพูดถึงทวีปหลายคนอาจจะนึกถึงแผ่นดินขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยน้ำทะเลแต่ในความเป็นจริงแล้วนิยามของคำว่าทวีปนั้นซับซ้อนและเป็นที่ถกเถียงกันมากกว่าที่คิดหลักฐานคือการที่เรายังไม่มีจำนวนทวีปที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลอย่างแท้จริงบางตำราอาจบอกว่ามี5 6หรือ7ทวีปซึ่งความแตกต่างนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับภูมิศาสตร์เพียงอย่างเดียวแต่ยังเกี่ยวข้องกับมุมมองทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่ฝังรากลึกอีกด้วยตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือแผ่นดินยูเรเซียในหลายประเทศโดยเฉพาะที่ใช้ภาษาอังกฤษนั้นจะนับว่ายุโรปและเอเชียเป็น2ทวีปที่แยกจากกันแต่ในทางธรณีวิทยาแล้วทั้ง2เป็นแผ่นดินผืนเดียวกันที่แทบไม่มีสิ่งใดมาแบ่งแยกอย่างชัดเจนการแบ่งนี้จึงเกิดขึ้นจากความแตกต่างทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์มากกว่าจะเป็นเส้นแบ่งทางภูมิศาสตร์เช่นเดียวกับทวีปอเมริกาเหนือและใต้ที่บางครั้งก็ถูกมองว่าเป็นทวีปเดียวกันคือทวีปอเมริกาเพราะเชื่อมต่อกันด้วยผืนดินอย่างต่อเนื่องแล้วนักธรณีวิทยาใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการตัดสินโดยทั่วไปแล้วก็จะมีหลักการสำคัญอยู่4ประการครับ 1. คือขนาดที่ต้องใหญ่โตมโหฬารกว่าเกาะทั่วไป 2. คือลักษณะทางธรณีวิทยาที่โดดเด่นซึ่งมักจะประกอบไปด้วยหินหลากหลายชนิดและมีแกนหินโบราณที่เรียกว่าเครตันส์หรือชิล 3. คือเปลือกทวีปที่หนาและมีความหนาแน่นน้อยซึ่งทำให้มันลอยตัวสูงกว่าเปลือกโลกมหาสมุทรและสุดท้ายคือขอบเขตที่ชัดเจนซึ่งโดยมากจะถูกแบ่งด้วยมหาสมุทรหรือลักษณะทางธรณีวิทยาที่สำคัญอย่างไรก็ตามยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้การนิยามซับซ้อนขึ้นไปอีกนั่นคือระดับความสูงโดยปกติแล้วเรามักจะคิดว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปจะต้องอยู่เหนือระดับน้ำทะเลแต่ในขณะเดียวกันบางส่วนของทวีปก็สามารถจมอยู่ใต้น้ำได้เช่นกันซึ่งเรียกว่าไหลทวีปและนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวของซีแลนเดียกลายเป็นปริศนาที่น่าทึ่งและท้าทายความเข้าใจของเราอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับซีแลนเดียคือชื่อของดินแดนที่ถูกเสนอให้เป็นทวีปแห่งที่ 8 ของโลกมันคือทวีปที่ซ่อนเร้นซึ่งพื้นที่กว่า 94% จมอยู่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิกมีเพียงยอดเขาที่สูงที่สุดเท่านั้นที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาเป็นที่รู้จักกันในนามของประเทศนิวซีแลนด์และหมู่เกาะนิวแคลิโดเนียนั่นเองซึ่งหากนับรวม 94% ที่จมอยู่ด้วยก็จะถือว่าขนาดของมันนั้นใหญ่โตมหาศาลคิดเป็นพื้นที่ประมาณ 2 ใน 3 ของทวีปออสเตรเลียเลยทีเดียวครับเป็นเวลาหลายทศวรรษที่นักธรณีวิทยาได้รวบรวมหลักฐานเพื่อพิสูจน์สถานะความเป็นทวีปจากการสำรวจแผนที่พื้นทะเลพวกเขาพบว่าพื้นทะเลของซีแลนเดียนั้นตื้นและอยู่สูงกว่าเปลือกโลกมหาสมุทรโดยรอบอย่างมีนัยสำคัญขอบเขตของมันก็เห็นได้อย่างชัดเจนโดยมีเส้นแบ่งที่แยกออกจากเปลือกโลกมหาสมุทรที่บางและหนาแน่นกว่าโดยรอบสิ่งนี้ทำให้ซีแลนเดียมีคุณสมบัติเป็นหน่วยทางธรณีวิทยาที่เป็นหนึ่งเดียวกันและมีขอบเขตชัดเจนตามเกณฑ์ของทวีปหลักฐานที่สำคัญที่สุดนั้นมาจากสิ่งที่อยู่ใต้พื้นทรายลงไปการขุดเจาะและการเก็บตัวอย่างหินจากก้นทะเลในพื้นที่ของซีแลนเดียได้ค้นพบหินแบบทวีปหลากหลายชนิดครับไม่ว่าจะเป็นหินแกรนิตหินชีสและหินปูนซึ่งเป็นหินที่พบได้ยากมากในเปลือกโลกมหาสมุทรแต่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเปลือกทวีปการค้นพบนี้เป็นเครื่องยืนยันครับว่าดินแดนใต้น้ำแห่งนี้มีส่วนประกอบหลักทางธรณีวิทยาแบบเดียวกับทวีปที่เราคุ้นเคยนั่นเอง
ข้อพิสูจน์ชิ้นสุดท้ายที่ตอกย้ำความเป็นทวีปของซีแลนเดียคือความหนาของเปลือกโลกเปลือกทวีปของซีแลนเดียนั้นมีความหนาอยู่ที่ระหว่าง 10-30 กิโลเมตรซึ่งหนากว่าเปลือกโลกมหาสมุทรโดยทั่วไปที่มีความหนาเพียงประมาณ 7 กิโลเมตรเท่านั้นซึ่งความหนานี้ก็คือคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญที่เป็นเครื่องหมายของความเป็นทวีปเช่นกันโดยหลักฐานที่หนักแน่นเหล่านี้ในปี 2017 ทีมนักธรณีวิทยาจึงได้เสนอให้ยอมรับซีแลนเดียเป็นทวีปแห่งใหม่อย่างเป็นทางการซึ่งเป็นการค้นพบที่อาจเปลี่ยนแผนที่โลกไปตลอดกาลเรื่องราวของซีแลนเดียไม่ได้เริ่มต้นที่ใต้ท้องทะเลลึกหากเราย้อนเวลากลับไปราว 85 ล้านปีก่อนในยุคที่ไดโนเสาร์ยังคงครองโลกซีแลนเดียเคยเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปทางใต้ที่ชื่อว่ากอนวานาซึ่งเป็นแผ่นดินผืนเดียวกับที่ต่อมาจะกลายเป็นทวีปออสเตรเลียแอนตาร์กติกาและอเมริกาใต้ในเวลานั้นซีแลนเดียยังเป็นดินแดนที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อแผ่นเปลือกโลกเริ่มเคลื่อนตัวทำให้ซีแลนเดียเริ่มฉีกออกและลอยตัวแยกออกจากกอนวานาแต่กระบวนการแยกตัวของมันนั้นแตกต่างจากทวีปอื่นๆเพราะขณะที่มันเคลื่อนตัวออกพลังมหาศาลจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกได้ดึงและยืดเปลือกทวีปของซีแลนเดียให้บางลงคล้ายกับการที่เราดึงแผ่นแป้งโดให้ขยายตัวออกไปเรื่อยๆเมื่อเปลือกทวีปถูกยืดจนบางลงความหนาแน่นโดยรวมของมันก็ไม่สามารถทานทนต่อแรงกดดันได้อีกต่อไปมันจึงเริ่มทรุดตัวและจมลงอย่างช้าๆกระบวนการนี้กินเวลายาวนานหลาย10 ล้านปีจนกระทั่งพื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปอันกว้างใหญ่นี้ได้จมหายไปใต้เกลียวคลื่นเหลือไว้เพียงยอดเขาที่สูงที่สุดที่ยังคงโผล่พ้นน้ำทะเลกลายเป็นหมู่เกาะที่เรารู้จักในปัจจุบันและทั้งหมดนี้คือคำตอบว่าเหตุใดทวีปทั้งทวีปจึงมาซ่อนตัวอยู่ใต้ผืนทะเลได้ก่อนที่นักวิทยาศาสตร์ตะวันตกจะค้นพบและตั้งชื่อดินแดนแห่งนี้ว่าซีแลนเดียดินแดนส่วนที่โผล่พ้นน้ำนั้นมีเจ้าของและมีชื่อเรียกขานมานานแล้วโดยชาวนิวซีแลนด์จะบอกว่าชื่อที่ถูกต้องของประเทศในภาษาของพวกเขาคืออาโอเทอารัวซึ่งแปลว่าดินแดนแห่งเมฆขาวที่ทอดยาวการยอมรับและเรียกขานชื่อนี้เป็นการให้เกียรติประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาวเมารีผู้ตั้งรกรากบนดินแดนนี้บรรพบุรุษของชาวเมารีคือชาวโพลินีเซียนซึ่งเป็นสุดยอดนักเดินเรือและนักสำรวจแห่งโลกโบราณแน่นอนว่าการเดินทางของพวกเขาไม่ได้สิ้นสุดเมื่อเจอแผ่นดินแต่พวกเขายังสำรวจน่านน้ำโดยรอบอย่างละเอียดเพื่อหาแหล่งอาหารและเส้นทางเดินเรือยิ่งไปกว่านั้นองค์ความรู้ของชนพื้นเมืองอาจครอบคลุมไปถึงดินแดนที่จมอยู่ใต้น้ำด้วยเพราะมีชื่อดั้งเดิมของดินแดนอีกชื่อคือติเรนีหรือในอีกตำนานหนึ่งคือเตริลอาเมาอิซึ่งหมายถึงลำเรือของเทพเจ้าเมาอิขณะที่ในปี 2018 ศาสตราจารย์มานูกาเฮนาเรนักวิชาการเมารีที่มีชื่อเสียงระดับสากลได้เสนอคำแปลชื่อนี้ว่าคือเนินเขาหุบเขาและที่ราบของเมาอิการมีอยู่ของชื่อเรียกทั้งสองที่แตกต่างกันนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าพวกเขารับรู้ถึงส่วนที่เป็นดินแดนที่โผล่พ้นน้ำว่าเป็นอาโอเทอารัวและส่วนที่หมายถึงพื้นที่ทั้งหมดคือติเรนีประวัติศาสตร์การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์บนส่วนต่างๆของซีแลนเดียยังเผยให้เห็นความแตกต่างที่น่าสนใจชาวเมารีเดินทางมาถึงดินแดนอาโอเทอารัวหรือนิวซีแลนด์เมื่อประมาณค.ศ. 1200 แต่ในทางตอนเหนือของซีแลนเดียบนเกาะนิวแคลิโดเนียมีหลักฐานว่ามนุษย์ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่ช่วง 1,100 ปีก่อนคริสตกาลนั่นหมายความว่ามนุษย์ได้อาศัยอยู่บนยอดของทวีปที่ซ่อนเร้นแห่งนี้มานานกว่า 3,000 ปีแล้วแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากเราสามารถย้อนเวลาทางธรณีวิทยาดึงซีแลนเดียให้กลับมาอยู่เหนือน้ำได้อีกครั้งภาพที่เราจะได้เห็นนั้นจะแตกต่างไปจากออสเตรเลียอย่างสิ้นเชิงมันจะเป็นทวีปใหม่ที่มีลักษณะเป็นแนวยาวทอดตัวจากเหนือจรดใต้เป็นระยะทางกว่า 4,000 กิโลเมตรและกลายเป็นผู้ครอบครองพื้นที่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้ภูมิประเทศของมันจะหลากหลายอย่างยิ่งพื้นที่ที่ปัจจุบันเป็นทะเลตื้นอย่างสันเขาแชถ้ำจะกลายสภาพเป็นที่ราบและที่ราบสูงอันกว้างใหญ่ไพศาลขณะที่สันเขาใต้น้ำที่ทอดตัวเป็นแนวกระดูกสันหลังของซีแลนเดียในปัจจุบันจะผงาดขึ้นมาเป็นเทือกเขาขนาดมหึมาขนานไปกับเทือกเขา Southern Alps ของนิวซีแลนด์และแน่นอนว่าจะมีแนวชายฝั่งใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายสร้างทิวทัศน์ของหาดทรายปากแม่น้ำและอ่าวที่งดงามเกินจินตนาการการปรากฏตัวของแผ่นดินขนาดใหญ่นี้จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสภาพอากาศในซีกโลกใต้
ซีแลนเดียจะมีเขตภูมิอากาศแบบทวีปเป็นของตัวเองมีพื้นที่ตอนในที่แห้งแล้งกว่าเดิมและมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วระหว่างฤดูกาลแต่ด้วยความที่มีเทือกเขาสูงมันคงไม่แห้งแล้งเป็นทะเลทรายแบบออสเตรเลียแต่อาจจะมีลักษณะคล้ายกับทุ่งหญ้าสเต็ปในแถบปาตาโกเนียของอาร์เจนตินามากกว่าแต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดนั้นอาจจะเป็นระบบนิเวศด้วยความที่มันแยกตัวอยู่อย่างโดดเดี่ยวมาเป็นเวลานานซีแลนเดียที่ผงาดขึ้นมาใหม่นี้จะเป็นดั่งโลกที่สาบสูญที่แท้จริงเต็มไปด้วยพืชพันธุ์และสัตว์นานาชนิดที่มีวิวัฒนาการเป็นของตัวเองไม่เหมือนที่ใดในโลกและแตกต่างแม้กระทั่งกับเพื่อนบ้านอย่างออสเตรเลียมันจะเป็นสวรรค์ของนักชีววิทยาและเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมหัศจรรย์ของวิวัฒนาการอย่างแท้จริงการถกเถียงว่าดินแดนที่จมอยู่ใต้น้ำแห่งนี้คือทวีปหรือไม่ได้เผยให้เห็นว่าประเทศนิวซีแลนด์ไม่ใช่เพียงหมู่เกาะที่สวยงามแต่ว่าคือยอดเขาที่โดดเด่นของทวีปที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องล่างท้ายที่สุดแล้วคุณค่าที่แท้จริงของซีแลนเดียอาจไม่ได้อยู่ที่มันจะเป็นทวีปหรือไม่แต่ความจริงคือเราได้ทราบแล้วว่ามันอยู่ที่นั่นและเราได้รู้จักโลกของเราได้ดียิ่งขึ้นทุกวันพรมแดนแห่งความรู้แห่งนี้ยังคงเปิดกว้างและความมหัศจรรย์ของดาวเคราะห์ดวงนี้ยังรอคอยให้เราสำรวจต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ